สวัสดีครับเสียงโชคทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีสูตรเด่นบนเดินดีนะครับเข้ามา6 งวดติดแล้วนะครับสูตรก็ใช้หน่วยบนนะครับของงวดที่แล้วบวก2ที่เท่ากับอะไรก็เพิ่มไปอีก2แต้มแล้วก็บวกอีก1แต้มนะครับเป็น3ตัวนะครับเด่น3ตัวนะครับมา1ตัวนะครับมาลองดูเลยครับว่าจะแม่นไม่แม่นยังไงนะครับเราใช้หน่วยบนนะครับ7นะฮะของงวดที่แล้วนะครับ7บวก2คงที่นะครับ7บวก2เท่ากับ9นะฮะ9บวกเพิ่มไปอีก2ก็คือ11เอา1นะครับ1เพิ่มอีกแต้มก็คือ2นะครับเราได้912นะครับเด่นงวดต่อไปนะครับทีนี้เรามาดูว่าหวยงวดต่อไปออกอะไรนะครับนี่ครับ3ตัวบนครับ331มีไหมครับเด่นของเรามี1นะครับเข้า1นะครับเข้านะครับเข้า1นะฮะเข้า1นะครับต่อไปใช้หน่วยบนนะครับหน่วยบนคือ1บวก2คงที่เท่ากับ3เพิ่มไปอีก2ก็คือ5เพิ่มอีก1ก็คือ6เราได้356นะครับเด่นงวดต่อไปนะครับงวดต่อไปออกอะไร324นะครับ3ตัวท้ายรางวัลที่1นะฮะของเราเด่นมีไหมครับเด่นเข้าที่3นะครับมี3นะครับงวดนี้เข้านะครับงวดที่2ต่อไปครับหน่วยก็คือเลข4บวก2คงที่เท่ากับ6เพิ่มไปอีก2แต้มนะฮะก็คือ88เพิ่มไปอีก1แต้มก็คือ9นะครับ6 8 9ได้เด่น3ตัวนะครับบนงวดต่อมาเรามาดูว่าเลขออกอะไรฮะใช้3ตัวบนงวดต่อมาก็คือ526นะครับเลขเด่นเราเข้าไหมครับมีไหมครับมี6นะครับที่เข้าครับ6โอเคงวดที่3นะครับต่อไปใช้6บวก2คงที่เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0เพิ่มแต้มไปอีกก็คือ1นะครับ801เด่นบนงวดต่อไปออกอะไรครับหวยท้าย3ตัวบนออก461นะครับของเรามีไหมครับเลขเด่นมี1นะครับเข้านะครับเข้าเป็นงวดที่4เลยนะครับต่อไป1หน่วยบนคือ1บวก2เท่ากับ3บวก2เท่ากับ5เพิ่มอีก1แต้มก็คือ6เราได้เด่นบน356นะครับเป็นแนวทางในงวดต่อไปเรามาดูงวดที่ผ่านมาออกอะไรครับงวดต่อมา055นะครับของเรามีไหมครับ5หลัก10หลักหน่วยนะครับของเราเข้า5นะครับวันนี้มาทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับต่อไป5นะครับหลักหน่วยบนก็คือ5บวก2คงที่เท่ากับ7นะฮะ7เพิ่มไป2ก็คือ9บวกเพิ่มไปอีก1ก็คือ0นะครับเราได้เด่น790งวดที่ผ่านมาออกอะไรครับสดร้อนๆครับนี่ครับ647ครับหวยเรามีไหมครับเรามีอะไรครับเรามี7นะครับเข้ามาอีกแล้วนะครับเข้าเป็นงวดที่6ครับผมเรามาดูงวดต่อไปครับงวดที่7ครับงวดที่15กรกฎาคมนะฮะ2562
เราใช้ตัวเดิมครับคือหน่วยบนคือ7นะครับบวก2คงที่เท่ากับ9เพิ่มอีก2แต้มนะครับก็คือ1 1เป็น2นะครับเราได้เลขเด่น912นะครับใช้เป็นแนวทางฮะเด่นบนงวดต่อไปนะครับงวดวันที่15กรกฎาคมครับรอครับรอผลครับโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ